สวัสดีวิดีโอนี้จะสอนการใช้โนดและคอนดิชันใน Dialog เมื่อกดสร้างเริ่มต้นจะมี1โนดใน Dialog ในช่องบนจะเป็นข้อความเริ่มต้นเมื่อเริ่มโนดสามารถใส่อีโมจิพารามและอ็อบเจกต์ได้สามารถกด Add More Command เพื่อเพิ่มช่องได้ช่องนี้จะแสดงก็ต่อเมื่อไม่ตรงกับเงื่อนไขในคอนดิชันเปรียบเสมือนกับการให้โอกาสผู้ใช้ได้ตอบใหม่อีกครั้งช่องล่างสุดเป็นช่องที่จะแสดงก็ต่อเมื่อไม่ตรงกับเงื่อนไขในคอนดิชันเช่นกันแต่ถ้าช่องนี้ถูกแสดงจะถือว่าสิ้นสุด Dialog มุมบนซ้ายจะมีจุด3จุดข้างในจะมี Set Start Point ตั้งให้โนดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ Dialog สังเกตโนดเริ่มต้นได้ตรงข้างบนของโนดจะมีเขียนว่า Start อยู่ Duplicate คัดลอกโนดนี้ Time Out ตั้งค่าหมดเวลาในการตอบกลับโนด Remove ลบโนดนี้ออกมุมขวาบนรูปบวกจะมีให้เลือก Add New Condition สร้าง Condition ขึ้นเมื่อโนดมีการเชื่อมต่อ Condition ก็จะมีตัวเลือก Unlink Condition เพิ่มขึ้นมาเป็นการยกเลิกการเชื่อมต่อจาก Condition และเมื่อมี Condition ที่ไม่ได้ถูกเชื่อมต่อจะมี Link Condition ให้ไว้เชื่อมต่อกับ Condition Condition 1 กล่องสามารถถูกต่อได้หลายโนดแต่ Condition ต่อโนดได้เพียง1โนดทีนี้เรามาพูดถึง Condition Condition คือกล่องไว้ตรวจสอบข้อความที่ถูกตอบกลับมาหลังจากโนดถามในช่องจะมีให้เลือก Entity ข้อความที่เข้ามาต้องเหมือนกับที่กำหนดสามารถใช้ Entity ที่มีหรือกำหนดคำด้วยตัวเอง Intent ข้อความที่เข้ามาจะต้องเหมือนที่เทรนใน Intent ที่เราเลือกregex กำหนดรูปแบบข้อความที่เข้ามา มีหลายอย่าง เช่น เบอร์โทร อีเมล ตัวเลข หรือจากคัสตอมเองก็ได้ สุดท้าย Match เป็นการตรวจสอบค่าจากพารามที่เราสร้างไว้ในโนด ซึ่ง Match สามารถตรวจได้แค่ตัวเลข กล่อง Condition ก็มีจุด3จุด Duplicate คัดลอก Condition นี้ Remove ลบ Condition นี้ออก และใน Condition 1 กล่องก็สามารถเพิ่มเงื่อนไขได้ โดยกดที่ Add More Condition แต่ข้อความก็จะต้องตรงตามเงื่อนไขทั้งหมดของกล่อง Condition นี้ด้วย นี่คือ Dialog ตัวอย่าง ซึ่งเริ่มต้นก็จะให้ใส่ข้อความ พร้อมกับเก็บพารามชื่อ Number สำหรับ Condition แบบ Match สำหรับ Entity จะให้ใส่คำว่า Entity จึงจะถูกเงื่อนไขนี้สำหรับ Intent ก็จะใช้ Intent ชื่อทักทายซึ่งถ้าใส่สวัสดีจะถูกเงื่อนไขนี้สำหรับ regex ในตัวอย่างจะเลือกแบบอีเมลข้อความที่เข้ามาต้องเป็นอีเมลเท่านั้นและ Match ตั้งไว้2เงื่อนไขคือมากกว่าหรือเท่ากับ1และน้อยกว่าหรือเท่ากับ3หมายความว่าข้อความต้องเป็นตัวเลข1ถึง3เท่านั้นซึ่งถ้าตอบไม่ตรง Condition ใดเลยจะโชว์ข้อความนี้ซึ่งเป็นการให้โอกาสแก่ผู้ใช้ในการตอบอีกครั้งถ้าอยากให้โอกาสในการตอบอีกก็สามารถกด Add More Command เพิ่มอีกได้ในกรณีนี้จะให้โอกาสแค่1รอบเท่านั้นทีนี้เราไปลองทดสอบกันจบแล้วสำหรับวิดีโอนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจโนดและ Condition มากขึ้นสวัสดีค่ะ